สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้หิมะตกครับเป็นไงครับโบ๊ทตกครับเย็นมากครับหนาวมากเลยครับนี่ดูดิโหหิมะน้อยนะครับดูครับเยอะมากครับพี่น้อง หนาวมากด้วยตอนนี้กำลังเดินกลับบ้านนะครับเปียกปอนไปหมดแล้วครับเป็นไงบ้างครับทริปนี้คุ้มจริงๆครับโอเคนะครับแค่นี้นะนครพิงเลี้ยงหมดทุกอย่างครับเพื่อนๆมาเที่ยวกันเถอะ มาหาออดๆนะมาหาออสนะครับโอเคครับ